บราบิดาไม่ใช่ดื้อเพราะเธอกลับมาถามลาบิดาไม่ใช่ดื้อเพราะถือคำมันอยากจับเล็งนะครับผมถ้าคืนให้น้องตามไปต้องปลอบใจสักวันให้ไฟดูดนะเป็นไงไม่หวั่นต้องลองสะดิ้งสะดิ้งจะตาพี่ไปจะเป็นจะตายอะไรเป็นวันจะตาพี่ไปจะเป็นจะตายอย่างไรเป็นวันไปไหนไปกันฉันจะตามไปเป็นไรไม่หวันฉันก็จะไปเป็นไงพี่ครับฟาบาทวันนี้ชนะเสด็จพี่สุภสิทธิ์